สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนน้ำดื่มที่ไม่ได้ใช้แล้วครับผมเนื้อด้วยตัวเนื้อพลาสติกยังคงใช้ได้ดีอยู่นะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับตัวนี้ก็จะนำตัวเนี้ยมารีไซเคิลทำเป็นลักษณะของที่วางทิชชู่กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอนน้ำดื่มครับผม